안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 우리 함께 하나님께 기도드림으로 하나님 말씀 함께 나누도록 하겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานต่อพระเจ้าและฟังพระชนะของพระองค์ร่วมกันค่ะ 네, 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주와 그 가운데 있는 만유를 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงประชนอยู่ผู้ทรงสร้างจักรวาลและมนุษยชาติทั้งปวง 죄 많은 저희들을 구원하여 주시고 주님의 몸된 교회 가운데 오늘 이제까지 살도록 하여 주신 것 감사드립니다. ขอบคุณพระองค์ที่ประทานความรอดให้แก่เราและให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในคริสตจักรจนถึงทุกวันนี้ 예수님의 피로 거듭난 형제 자매님들 오늘 주님의 말씀 앞에 모였습니다. พี่น้องทั้งหลายที่ได้รับความรอดโดยพระโลหิตของพระเยซูได้มารวมตัวกันอยู่ต่อหน้าพระชนะของพระเจ้าแล้ว 각 사람의 마음과 그 상황을 잘 아시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 더하여 주시옵소서. ขอพระเจ้าผู้ทรงทราบจิตใจของมนุษย์ทั้งปวงขอพระองค์ทรงมอบพระชนะที่จำเป็นให้แก่จิตใจของแต่ละคนด้วยเถิด 또한 이 시간 수코타이에서는 하나님의 복음의 말씀이 전해지고 있습니다. ในตอนนี้ที่สุโขทัยมีการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าอยู่ 듣는 자들의 마음을 열어 주셔서 하나님이 주시는 그 복음을 믿고 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยเปิดใจของดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นให้พวกเขาได้เชื่อในพระวจนะของพระองค์และได้รับความรอดและขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับพระองค์ด้วยเถิด 이 시간 말씀의 시종을 온전히 하나님께만 맡겨드립니다. ขอฝากการประกาศพระวจนะในครั้งนี้ไว้กับพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 네, 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะ 네, 열왕기상 15장 5절 말씀입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่15ข้อที่5ค่ะ 열왕기상 15장 5절 말씀입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่15ข้อที่5ค่ะ 네, 제가 읽어드리겠습니다. เดี๋ยวเราจะอ่านให้นะคะ 이는 다윗이 햇사람 우리아의 일 외에는 평생에 여호와 보시기에 정직히 행하고 자기에게 명하신 모든 일을 어기지 아니하였음이라. เพราะว่าดาวิดทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์และไม่ได้หันไปจากสิ่งใด ซึ่งพระเจ้าทรงบัญชาตลอดพระชนชีพของพระองค์ นอกจากเรื่องอุริยาคนฮิตไท 우리는 지난주 하나님의 마음에 합했던 다윗 왕이 이 순간의 범죄와 그로 겪어야 했던 이 뼈아픈 징계를 함께 살펴보았습니다. เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้ว่าแม้กษัตริย์ดาวิดจะเป็นคนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยแต่ท่านก็ยังพลาดทำบาปไปชั่วขณะหนึ่งและบาปนั้นทำให้ท่านต้องเผชิญกับการตีสอนที่เจ็บปวดอย่างมากค่ะ 우리 다윗은요 일평생 하나님께 순종하며 그 나라를 번영으로 이끌었던 사람입니다. ดาวิดนะคะเคยใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเชื่อฟังพระเจ้าและนำพาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ 다윗이 그 영광의 정점에서 밧세바와 간음하고 그녀의 남편 우리아를 살해하는 끔찍한 죄를 범하고 말았습니다. แต่เมื่ออยู่ในช่วงที่ดาวิดรุ่งโรจน์ที่สุดท่านกลับทำบาปอันร้ายแรงคือการล่วงประเวณีกับนางบัตเชบาและฆ่าอุริยาสามีของนางค่ะ 죄의 소욕을 즉시 끊어내지 못했을 때 그것은요 결국 돌이킬 수 없는 죄로 이어진 것을 우리는 보았습니다. เราได้ดูว่าเพราะดาวิดไม่หยุดยั้งความอยากที่จะทำบาปตั้งแต่แรกสุดท้ายสิ่งนั้นจึงลุกลามกลายเป็นบาปใหญ่ที่ไม่อาจแก้ไขอะไรได้อีกค่ะ 여러분 기억하십시오. ทุกคนต้องจดจำไว้นะคะ 죄는 큰 것으로부터 시작되는 것이 아닙니다. การทำบาปไม่ได้เริ่มต้นจากเรื่องใหญ่โตอะไรค่ะ 있어야 할 자리에 있지 않을 때 그리고 보지 말아야 될 것을 보았을 때 바로 우리는 죄에 노출되는 겁니다. แต่มันเริ่มจากการที่เราไม่ได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่มองในสิ่งที่ไม่ควรมอง และอยู่ในความเกียจค้านนั่นเองทำให้การล่อลวงของบาปเข้ามาค่ะ 홀로 있을 때, 게으를 때, 그리고 성공으로 인해 마음이 느슨해졌을 때 죄의 유혹이 찾아왔습니다. และเมื่อเราอยู่ตามลำพังอยู่ในความเกียจค้านและเมื่อเราประสบความสำเร็จใจเราจึงหละหลวมและประมาทใช่ไหมคะทำให้บาปนะคะเริ่มเข้ามาค่ะ 이 보지 말아야 될 것을 보지 않았어야 되죠. 그 유혹을 멈출 수 있는 기회도 여러 번 있었음에도 이 멈추지 못한 것이 결국은 돌이킬 수 없는 죄가 된 것이잖아요.
แม้จะมีโอกาสหลายครั้งที่จะหยุดการล่อลวงนั้นได้ แต่ดาวิดก็ไม่หยุดสุดท้ายจึงกลายเป็นบาปที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกต่อไปค่ะ 이 목욕하고 있는 여인을 보았을 때요, 그 눈을 빨리 돌렸으면 됩니다. เมื่อเห็นหญิงคนหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ดาวิดควรหันสายตาหนีไปตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ 그 눈을 돌리지 못했다면 누군지 알아보지 않았으면 됐던 거예요. ถ้ายังหยุดมองไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่ควรส่งคนไปสืบถามว่าเธอเป็นใครค่ะ 그걸 알아보는 것을 멈추지 못했다면 부를 필요는 없었습니다. ถ้ารู้แล้วว่าเธอมีสามีแล้วยังหยุดไม่ได้อีกก็ไม่ควรเรียกหญิงนั้นมาหาค่ะ 불렀어도요, 결코 죄를 범하지 말았어야 되는 겁니다. และถึงแม้จะเรียกมาแล้วก็ไม่ควรกระทำบาปเด็ดขาดค่ะ 이미 죄를 범하였더라도 살인이라는 더 큰 악으로 나아가지 말았어야 되는 겁니다. แม้ว่าจะได้ทำบาปไปแล้วก็ไม่ควรเดินหน้าต่อไปสู่บาปที่ชั่วร้ายกว่านั้นก็คือการฆ่าคนค่ะ 하나님께서는요, 여러 번 돌이킬 수 있는 기회를 주셨지만 다윗은 멈추지 못하고 계속 범하는 죄로 나아갔던 겁니다. พระเจ้านะคะทรงมอบโอกาสหลายครั้งนะคะที่จะให้หยุดยั้งการทำบาปแต่ดาวิดนะคะก็หยุดยั้งไม่ได้แล้วก็นำไปสู่การทำบาปที่ใหญ่หลวงค่ะ 이 하나님께서 왕이라는 지위를 왜 주셨습니까? ทำไมพระเจ้าถึงมอบตำแหน่งกษัตริย์ให้กับดาวิดค่ะ 이 백성을 돌아보고 그 백성을 하나님께로 이렇게 인도하는 그런 모습이 돼야 되지. 이 죄를 인정하고 정당하게 하고 이 죄를 가리우는 것으로 써서는 안 되는 것입니다. พระเจ้าประทานให้ก็เพื่อให้ดาวิดนะคะดูแลประชากรของพระองค์ และนำพวกเขากลับมาหาพระเจ้า ไม่ใช่ให้ตำแหน่งไว้เพื่อใช้อ้างทำบาปของตนเอง หรือเอาไว้ปกปิดความผิดค่ะ 이 하나님께서는요, 나단 선지자를 통해서 이 다윗의 죄를 드러내셨습니다. พระเจ้านะคะทรงใช้ผู้เผยพระวจนะนาธานนะคะมาเปิดเผยบาปของดาวิดค่ะ 이 하나님께서는 나단을 통해서 다윗을 숨기고 싶었던 그 은밀한 죄를 드러내신 겁니다. พระเจ้าทรงใช้ผู้เผยพระวจนะนาธานมาเปิดโปงบาปที่ซ่อนเร้นของกษัตริย์ดาวิดค่ะ 그런데 다윗은요, 그 말을 듣고 그 책망 앞에 즉시 엎드려 회개하였고, 그리고 하나님은 그를 용서해 주셨습니다. เมื่อดาวิดถูกตักเตือนนะคะท่านก็ทรุดลงกลับใจในทันที และพระเจ้าทรงยกโทษให้จิตวิญญาณของดาวิดค่ะ 여러분, 하나님이 다윗의 죄를 용서해 주셨는데 그 죄로 인한 징계도 멈췄을까요? พระเจ้านะคะทรงให้อภัยดาวิดก็จริง แต่ว่าผลของบาปที่ดาวิดทำไว้อะค่ะมันจะหยุดไหมคะ 이 아이가 엄마한테 거짓말을 하고 그리고 도둑질을 했습니다. 엄마는 아이를 사랑하기 때문에 용서해 주지만 그 잘못이 반복되지 않도록 이 징계하시는 겁니다. ก็คือถ้ามีลูกนะคะโกหกแม่ขโมยของ ถึงแม้ว่าแม่จะให้อภัยเพราะว่ารักลูกใช่ไหมคะแต่ว่าแม่ก็ต้องตีสอนลูกเพื่อไม่ให้ลูกทำผิดอีกใช่ไหมคะ 하나님이 용서해 주셨을지라도 그가 심은 죄의 열매, 이 다윗이 심은 그 죄의 열매는요, 고스란히 그의 삶에서 비극으로 돌아왔습니다. แม้ว่าจิตวิญญาณของดาวิดจะได้รับการอภัยแล้ว แต่ผลของบาปที่ท่านได้หว่านไว้ก็ย้อนกลับมาเป็นความโศกเศร้า และโศกนาฏกรรมในชีวิตของดาวิดเองค่ะ 여러분, 우리는 다윗의 모습을 보면서요, 이 죄는 시작조차 하지 말아야 된다는 것을 우리는 배울 수 있는 겁니다. เรื่องราวของดาวิดนะคะทิ้งบทเรียนอันเจ็บปวดไว้ให้เราว่าทางที่ดีที่สุดคืออย่าเริ่มต้นทำบาปตั้งแต่แรกค่ะ 이 다윗이요, 양의 이야기, 그 양의 이야기를 듣고 말하죠. 이 일을 행하였으니 그 양 새끼를 4배나 갚아주어야 하리라. 이 다윗이 말했습니다. ดาวิดเป็นคนพูดนะคะว่า และจะต้องคืนลูกแกะตัวเมียให้4 เท่า เพราะเขาได้ทำสิ่งนี้ และเพราะว่าเขาไม่มีความเมตตา 다윗의 이 말은요, 다윗이 바로 이 출애굽기 22장 1절 말씀을 인용한 거예요. 양 하나의 내수로 갚을지니라. ถ้อยคำของดาวิดที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นการนำกฎหมายการชดใช้ค่าเสียหายในพระธรรมอพยพมาประยุกต์ใช้กับแกะ1 ตัวในคำอุปมาที่นาธานกล่าวค่ะ 다윗은 스스로 말한 거죠. 나는 4배의 심판을 받아야 한다. 이 말한 그대로 되었습니다. ดาวิดนะคะได้พูดด้วยตนเองว่าเราควรได้รับการลงโทษ4 เท่า 하나님은 다윗의 입술에서 나온 말 그대로 그 말 그대로 이 심판하셨습니다.
และพระเจ้าทรงใช้คำพูดที่พูดออกมาจากปากของดาวิดเองเป็นการพิพากษาตัวท่านค่ะ 이 다윗은 우리야 한 명을 죽였지만 다윗과 그리고 바세바 사이에서 태어난 아기가 죽었고 คือถึงแม้ว่าดาวิดนะคะจะฆ่าคนเพียงแค่คนเดียวก็คืออูริยาแต่ว่าลูกชายคนโตของดาวิดที่เกิดมาคนแรกนะคะก็ได้เสียชีวิตลงค่ะ 이 다윗의 첫째 아들 암논이 죽었고 다윗과 바세바 사이에 낳은 아들이 죽었습니다. ลูกคนแรกที่เกิดมาจากบัตเทบานะคะได้เสียชีวิตลงและอัมโนนนะคะก็เสียชีวิตค่ะ 그리고 셋째 아들 압살롬이 죽고 넷째 아들 아도니아가 목숨을 잃었어요. ส่วนลูกคนที่3อับซาโลมนะคะก็เสียชีวิตส่วนลูกคนที่4อาโดนิยาก็เสียชีวิตค่ะ 우리가 입으로 내뱉는 말이 얼마나 조심해야 되는지를 알게 해주는 것이죠. เรื่องราวของดาวิดนะคะทำให้เรารู้ว่าการที่เราพูดอะไรออกมานะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 우리 민수기 14장 28절입니다. กันดารวิถีบทที่14ข้อที่28ค่ะ 민수기 14장 28절 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. กันดารวิถีบทที่14ข้อที่28เรามาอ่านพร้อมกันค่ะ เจ้าจงกล่าวกับพวกเขาว่าพระยาเวห์ตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่ฉันใดเราจะทำกับพวกเจ้าตามสิ่งที่เจ้าทั้งหลายพูดเข้าหูของเราฉันนั้น 그들에게 이르시기를 여호와의 말씀에 나의 삶을 가르쳐 맹세하노라. 너희 말이 내 귀에 들린 대로 내가 너희에게 행하리니 너희 말이 내 귀에 들린 대로 내가 너희에게 행하리니 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ค่ะเราจะทำกับพวกเจ้าตามสิ่งที่เจ้าทั้งหลายพูดเข้าหูของเราฉันนั้น 바로 이 나의 삶을 가르쳐 맹세하노라. 이 무슨 말입니까? 하나님의 살아계심이 분명한 것처럼 이 말씀도 이 분명하다. 그 뜻입니다. นี่คือการสาบานโดยเอาชีวิตของตนเองเป็นเดิมพันค่ะ เช่นเดียวกับความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่นอนฉันใดพระวจนะนี้ก็แน่นอนฉันนั้นค่ะ 하나님의 살아계심이 분명한 것처럼 너희 말이 내 귀에 들린 대로 내가 너희에게 행하는 것이 분명하다. 이 말씀인 거죠. พระวจนะนี้นะคะมีความหมายว่าเราพูดอะไรออกไปนะคะ พระเจ้าก็จะให้มันปรากฏตามที่เราพูดค่ะ 그냥 말이야. 그냥 농담이야. 이런 말 우리가 자주 쓰잖아요. เรามักจะใช้คำพูดนี้บ่อยๆใช่ไหมคะว่าแค่พูดเฉยๆแค่พูดเล่นเล่นเอง 근데 그 말을요 정말 조심해야 돼요. แต่แม้จะเป็นคำพูดเราเล่นนะคะเราก็ต้องระมัดระวังค่ะ 지옥 가면 되지. ตกนรกก็ได้ไม่เป็นไร 진짜 지옥 가도 되겠어요? เราไปได้จริงๆเหรอคะ 여러분 하나님 앞에서요 이렇게 함부로 말하는 것 그것은 안 되는 겁니다. เราจะพูดอะไรนะคะ ก็ได้ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าไม่ได้ค่ะ 이 말은요 단순한 소리가 아니라 바로 믿음의 표현인 겁니다. คำพูดไม่ใช่แค่เสียงที่เปล่งออกมา แต่เป็นการแสดงออกของความเชื่อค่ะ 불신의 말은 심판을 부르고 이 믿음의 말은요 하나님의 약속의 말씀을 탁 붙잡는 거예요. คำที่พูดด้วยความไม่เชื่อจะนำการพิพากษามาสู่ตนค่ะ 이 불신의 말은요 이 심판을 부르잖아요. ส่วนคำพูดแห่งความเชื่อนะคะจะทำให้เรายึดพระสัญญาของพระเจ้าไว้ได้ค่ะ 하나님을 신뢰하지 못하고 안 될 거야. 우리는 가나안에 들어가지 못해. 우리가 보기에도 우리는 메뚜기 같아. 그 말 그대로 됐습니다. 불신의 말은 심판을 부릅니다. คือคำพูดที่ไม่เชื่อนะคะจะนำมาสู่การพิพากษาค่ะ 하나님을 신뢰하지 못하고 안 될 거야. 큰일 났다. 이렇게 말하는 것은 위험하죠. ถ้าเราพูดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเรื่องใหญ่แล้วจบสิ้นแล้วจะพูดแบบนี้ไม่ได้ค่ะ 가나안 땅에 들어가는 거 위험하다. 그곳에는 아낙 자손이 있다. 우리가 보기에도 우리 메뚜기 같다. 정말 그들이 뱉은 말 그대로 되었습니다. ก็คือคำพูดนะคะที่บอกว่าเราจะเข้าไปในดินแดนคานาอันไม่ได้หรอกมันอันตรายมากมีชนเผ่าอาหนากอยู่ที่เป็นคนตัวใหญ่สูง แล้วก็เราเป็นเพียงแค่ตั๊กแตนในสายตาของคนเหล่านั้น แล้วมันก็เป็นไปตามนั้นค่ะพวกเขาเข้าไปในแผ่นดินคานาอันไม่ได้ค่ะ 이 입으로 내뱉는 부정적인 말 이런 것이요 우리를 이 절망 속에 오히려 가두게 되는 겁니다. คำพูดนั้นเหล่านั้นนะคะจะเป็นตัวที่ขังเราเอาไว้ค่ะ
우리 이스라엘 백성들이 그 광야에서 불평했을 때 하나님은요, 너희 말이 내 귀에 들린 그대로 너희에게 행하겠다 하셨고 정말 그대로 행하셨잖아요. เมื่อตอนที่อิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะอิสราเอลก็คอยแต่พร่ำบ่นต่อพระเจ้าใช่ไหมคะ 그리고 믿음의 말은요, 약속에 하나님의 약속을 단단하게 붙잡는 겁니다. ส่วนคำพูดที่พูดด้วยความเชื่อนะคะคือคำพูดที่จะยึดมั่นพระสัญญาของพระเจ้าเอาไว้ได้ค่ะ 이 환경이 너무너무 어렵고 이 눈앞에 보이는 것이 하나 없어도요, 하나님은 약속을 지키신다. 하나님은 신실하시다. 그걸 딱 잡고 있어야 되는 겁니다. ถึงแม้ว่าเราจะเจอความยากลำบากก็ตามนะคะแต่เราก็ต้องพูดว่าพระเจ้านั้นทรงซื่อสัตย์พระองค์ผู้ทรงจะนำฉันไปในหนทางที่ดีอย่างแน่นอนนี่คือคำพูดแห่งความเชื่อค่ะ 나를 자녀 삼으신 분은 반드시 나를 선한 길로 인도하신다. 하나님이 나와 함께 하신다. 하는 그 믿음의 말, 그것을요, 우리가 하는 것이 필요한 거예요. พระองค์ผู้ทรงรับฉันเป็นบุตรจะทรงนำฉันไปในหนทางที่ดีอย่างแน่นอนนี่เป็นคำพูดแห่งความเชื่อที่เราจำเป็นจะต้องพูดออกมาค่ะ 우리의 믿음의 말, 이 말은요, 우리를 믿음 위에 단단하게 서 있게 해주게 되는 거예요. คำพูดนี้นะคะจะทำให้เรามั่นคงขึ้นค่ะ 그래서요, 참으로 우리가 입으로 내뱉는 말, 이 말은 내가 씨앗을 심는 거구나, 이 씨앗을 밭에 심는 것과 같구나 하는 것을 기억해야 되겠습니다. เราต้องจำไว้ว่าปากของเรานะคะเหมือนแปลงนาคำพูดที่เราพูดออกไปก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปนั่นเองค่ะ 심판이라는 나쁜 열매를 맺는 그런 불평의 씨앗을 버리고요, 하나님의 약속, 그 약속이라는 열매 맺는 그런 말을 우리는 그런 말의 씨앗을 심어야 되겠습니다. จงทิ้งเมล็ดพันธุ์แห่งการพร่ำบ่นซึ่งก่อให้เกิดผลร้ายคือการพิพากษาแต่จงหันมาหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อที่จะออกผลอันเป็นพระพรคือพระสัญญาของพระเจ้าค่ะ 전도서 5장 2절입니다. ปัญญาจารย์บทที่5ข้อที่2ค่ะ 우리 붉게 표시된 부분을 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านตัวหนังสือสีแดงด้วยกันนะคะ อย่าให้ปากของเจ้าไวและอย่าให้ใจของเจ้าเร็วที่จะพูดสิ่งใดๆเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า 여러분, 이 귀를 만드신 하나님이요, 다 듣고 계시는 거예요. 눈을 만드신 하나님께서요, 다 보고 계시는 겁니다. พระเจ้าผู้ทรงสร้างหูนะคะพระองค์ทรงได้ยินทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าผู้ทรงปั้นตานะคะพระเจ้าทรงมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ 그래서요, 우리가 참으로 믿음의 말, 하나님을 신뢰하는 말, 이런 말들을 하는 것이 필요합니다. เราจึงจำเป็นที่จะต้องพูดว่าเราเชื่อในพระเจ้าเราเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าเท่านั้นค่ะ 여러분, 이 셋째 아들 압살롬, 그는 누구입니까? ทุกคนคะอับซาโลมบุตรชายคนที่3ของดาวิดเนี่ยค่ะคือใครกันแน่คะ 이 압살롬은요, 그 이름의 뜻이 이 평화의 아버지라는 뜻을 가지고 있습니다. อับซาโลมนะคะมีความหมายว่าบิดาแห่งสันติภาพค่ะ 잘생겼죠? หน้าตาดีใช่ไหมคะ 잘생겼습니다. หน้าตาดีค่ะ 그런데 이 압살롬은요, 그 이름과는 정반대로 이 아버지 다윗의 평화를 깨트린 사람이었어요. แต่ตรงกันข้ามกับชื่อของเขานะคะเขาทำลายสันติสุขของบิดาก็คือดาวิดค่ะ 오늘 말씀의 제목이 압살롬의 반역이죠. หัวข้อพระวจนะในวันนี้นะคะก็คือการกบฏของอับซาโลมค่ะ 이 압살롬이요, 칼을 들어 아버지를 쫓아다녔던 그런 불효의 아들이었습니다. ดาวิดอับซาโลมนะคะเป็นคนที่ยกดาบขึ้นขับไล่บิดาของตนเองก็คือดาวิดค่ะ 발음을 조심해야죠. 압살할 놈이 아닙니다. 압살롬이에요. 그런데 이 압살롬은요, 다윗의 셋째 아들로 외모로 보나 풍채로 보나 흠이 없는 아름답고 완벽한 자였습니다. อับซาโลมนะคะเป็นบุตรชายคนที่3ของกษัตริย์ดาวิดเป็นคนที่งดงามสมบูรณ์แบบทั้งรูปร่างหน้าตาและบุคลิกภายนอกไม่มีทิฏฐิเลยค่ะ 25절입니다. ข้อที่25ค่ะ 사무엘 하 14장 25절입니다. 2 ซามูเอลบทที่14ข้อที่25ค่ะ 압살롬은 다윗 왕의 셋째 아들이었고 흠없이 아름다운 자였죠. บอกไว้แล้วใช่ไหมคะว่าอับซาโลมเป็นบุตรชายคนที่3ของดาวิดและเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากไม่มีทิฏฐิเลยค่ะ 온 이스라엘 가운데 압살롬 같이 아름다움으로 크게 칭찬받는 자가 없었으니
ทั่วอิสราเอลไม่มีชายใดรูปงามและรับคำชมเชยมากเท่ากับอับซาโลมในตัวท่าน 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ฝ่าเท้าจนถึงกระหม่อมไม่มีตำหนิเลย 저는 발바닥부터 정수리까지 흠이 없음이라. 이 압살롬은요 길고 멋있는 머리카락을 가지고 있었습니다. อับซาโลมนะคะ มีผมยาวสลวยและงดงามค่ะ 누구 생각나요? ทุกคนนึกถึงใครบ้างไหมคะที่ผมยาว 이 사사 중에 ๆ ในผู้วินิจฉัยค่ะ 이 삼손. แซมสันค่ะ 우리 삼손도 긴 머리가 있었죠. แซมสันก็มีผมยาวใช่ไหมคะ 그런데 이 시절에는요. 이 시절에는 이 긴 머리가 하나님의 축복과 또 능력을 상징하기도 했습니다. ซึ่งในสมัยนั้นใช่ไหมคะ เส้นผมยาวเนี่ยค่ะถือเป็นสัญลักษณ์ของพระพรและพลังอำนาจจากพระเจ้าค่ะ 이 압살롬이요. 매년 말마다 이 머리를 잘랐는데 그 머리의 양이 이 200세겔 2kg가 넘는 무게였습니다. ก็คืออับซาโลมนะคะต้องตัดผมทุกสิ้นปีค่ะ เพราะว่าผมของเขามีน้ำหนักถึง 200 เชคคิวหรือประมาณ 2 กิโลกรัมกว่าค่ะ 온 이스라엘 가운데 압살롬 같이 아름다움으로 크게 칭찬받는 자가 없었다. มีกล่าวไว้ว่าทั่วอิสราเอลไม่มีชายใดรูปงามและได้รับคำชมเชยมากเท่ากับอับซาโลมค่ะ 이 압살롬의 머리카락은요, 이 압살롬의 상징이었습니다. เส้นผมของอับซาโลมนี้นะคะ ถือเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเขาเลยค่ะ 이 압살롬의 매력 포인트, 매력이었죠. เป็นเสน่ห์ของเขาค่ะ 그리고 자랑이기도 했습니다. แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเขาด้วยค่ะ 이스라엘 온 땅에서 아름다움으로 압살롬만큼 칭찬받는 자가 없었다. 이 성경의 기록입니다. ซึ่งพระคัมภีร์ก็บันทึกเอาไว้ค่ะว่าทั่วแผ่นดินอิสราเอลแทบไม่มีใครได้รับคำยกย่องเรื่องความงดงามเทียบเท่าอับซาโลมเลยค่ะ 이 다윗에게도 압살롬은 자랑이었고 또 기대였을 거예요. และอับซาโลมนะคะก็เป็นทั้งความภาคภูมิใจและความคาดหวังของกษัตริย์ดาวิดค่ะ 아니 그렇게 아름다운 자녀가 그렇게 자랑이었던 자녀가 어떻게 그 아버지 다윗에게 아픔을 주는 그런 자녀가 아들이 되었을까요? แต่เพราะอะไรบุตรชายที่งดงามและเพียบพร้อมแบบนี้ จึงกลับกลายเป็นผู้ที่สร้างความเจ็บปวดให้แก่ดาวิดล่ะคะผู้เป็นบิดาของเขา 이 압살롬에게는요 이 배다른 형 이복형 암논이 있었습니다. อับซาโลมนะคะมีพี่ชายต่างบรรดาชื่ออัมโนนค่ะ 이 암논은 첫째 아들이었죠. อัมโนนเป็นบุตรชายคนแรกค่ะ 그런데 이 압살롬의 누이 다말, 이 아름다운 다말이 있었습니다. และอับซาโลมนะคะมีน้องสาวชื่อทามาค่ะ 이 다말을 암논이 짝사랑하게 된 거예요. อัมโนนนะคะหลงรักทามาข้างเดียวค่ะ 그리고 그 다말을 속여서 범하는 사건이 있었습니다. และได้หลอกลวงนางมาบังคับขืนใจค่ะ 이것은 압살롬에게 큰 충격이었죠. อับซาโลมนะคะสะเทือนใจมากค่ะ 그리고 다윗도 이 소식을 들었어요. ดาวิดเองก็ได้ยินข่าวนี้เช่นกันค่ะ 다윗 왕이 이 모든 일을 듣고 심히 노했습니다. เมื่อกษัตริย์ดาวิดทรงทราบเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้น พระองค์ก็กิ้วยิ่งนัก 그런데 화만 냈어요. 화만 났습니다. แต่เพียงแค่โกรธเท่านั้นค่ะ 아무런 조치도 취하지 않았습니다. แต่ไม่ได้ลงโทษหรือจัดการใดๆกับอัมโนนเลยค่ะ 이것이 압살롬에게는요. 그리고 다말에게는 큰 상처가 그리고 분노로 남았던 거예요. ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะทำให้อับซาโลมนะคะกดแค้นเคืองใจค่ะ 아버지는 그 암논의 잘못을 그대로 두셨다 이런 생각을 한 겁니다. 아버지는 정의를 세우지 않았어 생각하는 거죠. ซึ่งอับซาโลมนะคะคิดว่าการที่ดาวิดไม่จัดการอะไรเลยค่ะ คือดาวิดไม่มีความยุติธรรมค่ะ 아버지 다윗은 나와 내 동생 다말을 보호하지 않았어. พ่อนั้นไม่ปกป้องทั้งตัวฉันและทามา 이 압살롬의 아버지 다윗은 암논에게 아무런 조치를 취하지 않은 그것이요. 이 압살롬에게는 미움과 분노로 쌓이기 시작한 겁니다. ก็คืออับซาโลมนะคะเห็นน้องสาวของตนถูกกระทำย่ำยีใช่ไหมคะแต่ดาวิดไม่จัดการอะไรกับอัมโนนเลยก็เลยโกรธแค้นมากค่ะ 그런데 암논은 일단은 기다렸습니다. แต่ว่าอับซาโลมนะคะก็รอคอยเวลาค่ะ
사무엘하 13장 22절입니다. 2 ซามูเอลบทที่ 13 ข้อที่ 22 ค่ะ 압살롬이 그 누이 다말을 암논이 욕되게 하였으므로 저를 미워하여 시비간에 말하지 아니하니라. แต่อับซาโลมไม่ได้พูดกับอัมโนนเลย ไม่ว่าดีหรือร้าย เพราะอับซาโลมเกลียดชังอัมโนนมาก ที่ทำให้ทามาน้องหญิงของท่านอับอาย 압살롬은 기다렸습니다. อับซาโลมนะคะรอเวลาค่ะ 암논은 첫 번째 형이었잖아요. 첫째 형이었습니다. 왕위 계승의 그 첫 번째 순위인 장남이었습니다. เพราะว่าอัมโนนนะคะเป็นบุตรชายคนโต และเป็นผู้มีสิทธิ์สืบราชบัลลังก์อันดับหนึ่งค่ะ 그런데 이 압살롬은요. 그래서 감정적인 대응 대신 기다린 거예요. 어떻게 하나 보자. 기다린 겁니다. แทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์นะคะ อับซาโลมรอคอยอย่างอดทนค่ะว่าควรจะจัดการกับอัมโนนยังไงดีค่ะ 다윗과 암논이 이 일에 대해서 방심할 때까지 이 2년이라는 시간을 기다렸는데 아무 일도 없으니까 치밀하게 형에게 복수할 계획을 세운 거예요. อับซาโลมนะคะรอคอยอย่างอดทนถึง 2 ปีนะคะ ที่รอเวลาที่จะแก้แค้นอัมโนนนะคะ จนดาวิดและอัมโนนเผลอตัวอับซาโลมก็ลงมือสังหารอัมโนนอย่างรอบคอบค่ะ 그리고 이 압살롬이 이제 형들을 그리고 그의 형제들을 부릅니다. อับซาโลมนะคะได้เชิญพี่ชายทั้งหลายมาค่ะ 그리고 자기의 그 하인들에게 형을 쳐 죽여라. 형이 여기 오면은 암논을 쳐 죽여라라고 말합니다. และอับซาโลมนะคะสั่งคนของท่านว่าจงประหารอัมโนนพวกเจ้าจงฆ่าเขาเสีย 그때요. 다윗의 첫째 아들이 죽음을 맞이하게 되는 거예요. และในท้ายที่สุดนะคะลูกบุตรชายคนโตของดาวิดก็ได้เสียชีวิตลงค่ะ 압살롬은 2년이나 기다렸는데 아무 일도 없으니까요. 이 암논을 죽여서 동생의 원수를 갚고 그 외할아버지의 나라 그술로 도망하게 됩니다. หลังจากรอคอยมานานถึง 2 ปีเต็มนะคะ อับซาโลมก็สังหารอัมโนนเพื่อล้างแค้นแทนน้องสาวได้สำเร็จ แล้วหลบหนีไปยังเมืองเกชู ซึ่งเป็นอาณาจักรของตาของเขาค่ะ และอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 3 ปีค่ะ 이 바로 압살롬의 어머니는 그술 사람이었던 거예요. 그래서 이곳에 가서요. 이 3년 동안 그곳에 있었습니다. อับซาโลมนะคะอาศัยอยู่ที่อาณาจักรของตาตัวเองนะคะเป็นเวลา 3 ปีค่ะ 다윗은 큰 아들도 잃었고 셋째 아들도 더 이상 만날 수 없게 됐죠. ก็คือดาวิดนะคะสูญเสียบุตรชายคนโตไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถเห็นหน้าบุตรชายคนที่ 3 ได้อีกค่ะ 다윗은요. 이 압살롬을 사랑했지만 그 3년 동안 압살롬을 부르지도 않았고 그 3년 동안 압살롬을 만나러 가지도 않았습니다. แม้ดาวิดจะรักอับซาโลมนะคะแต่ก็ไม่ได้เรียกเขากลับมาและไม่ได้พบหน้ากันเลยค่ะ 요압을 통해서요. 압살롬을 다시 예루살렘으로 불러왔습니다. แต่ว่าดาวิดนะคะให้โยอาบนะคะไปเรียกอับซาโลมกลับมาบ้านเกิดค่ะ 그런데 돌아온 아들이 예루살렘으로 돌아왔는데도 그토록 보고 싶다고 얘기했으면서도 2년 동안 또 만나러 가지 않았어요. ถึงแม้ว่าดาวิดจะให้โยอาบพาอับซาโลมกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มแล้วแต่ดาวิดก็ยังไม่ยอมพบหน้าลูกอีกเป็นเวลา 2 ปีค่ะ 사무엘하 14장 28절입니다. 2 ซามูเอลบทที่ 14 ข้อที่ 28 ค่ะ 압살롬이 이태 동안을 예루살렘에 있으되 왕의 얼굴을 보지 못하였으므로 อับซาโลมประทับในกรุงเยรูซาเล็มได้ 2 ปีเต็ม โดยไม่ได้เข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระราชา 형 암논이 죽은 것은 안타까운 일이지만 그런데 이 아버지 다윗은요 자신과 그 누이 다말의 그 고통은요 이해해주지도 않고 그리고 헤아려주지도 않는 겁니다. แม้การตายของพี่ชายอัมโนนจะเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่อับซาโลมย่อมรู้สึกว่าดาวิดไม่เข้าใจความเจ็บปวดของตนเองและน้องสาวของทามาที่ต้องทนทุกข์เพราะอัมโนนเลยค่ะ 지금 다말이 어려운 일을 당하고 몇 년이나 지났어요? สิ่งที่ทามาค่ะน้องสาวของอับซาโมนถูกกระทำย่ำยีค่ะเธอทนเจ็บปวดมากี่ปีแล้วคะ 7년이 지났습니다. 7 ปีค่ะ 처음에 이
이 다말이 어려운 일을 당하고 암논이 죽기까지 2년, 그술에 가서 3년, 그술에서 예루살렘으로 돌아와서 또 2년, 이 7년을 기다리는데요. 이 다윗은 아무런 반응이 없는 것 같아요. ก็คือตอนที่ทามาได้ถูกกระทำย่ำยีนะคะก็อับซาโลมวางแผนจะฆ่าอัมโนน2 ปีเต็มใช่ไหมคะเมื่ออัมโนนเสียชีวิตแล้วอับซาโลมก็หนีไปอยู่บ้านของตา3 ปีแล้วก็กลับมากรุงเยรูซาเล็มแล้วอีก2 ปีรวมเป็น7 ปีค่ะ 이때 압살롬의 마음은 어땠을까요? อับซาโลมจะรู้สึกอย่างไรคะที่ดาวิดนะคะปล่อยปละละเลยไม่จัดการกับเหตุการณ์นี้สักทีค่ะ 아버지는 나를 버렸다. อับซาโลมก็คิดว่าพ่อทอดทิ้งฉันไปแล้ว 그렇게 느끼지 않았을까요? เขาก็อาจจะรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะ 나는 왕의 아들이지만 왕자지만 왕은 나를 버렸다. 그렇게 느꼈을지도 모르겠습니다. อับซาโลมอาจจะรู้สึกว่าถึงแม้ตัวเองจะเป็นลูกกษัตริย์แต่กลับถูกกษัตริย์ทอดทิ้งค่ะ 나를 왜 불러온 거야? 그냥 구술에 있게 하지. ทำไมถึงต้องเรียกฉันกลับมาที่บ้านเกิดด้วยน่าจะปล่อยให้อยู่กับตาไป 자신을 데려온 요압도요. 다윗한테 칭찬받으려고 나를 데려왔구나, 나를 이용했구나 이런 생각이 드니까요. 압살롬이 더 화가 났습니다. เมื่ออับซาโลมคิดนะคะว่าแม้แต่โยอาบที่พาเขากลับมาจากเกชูก็เพียงใช้เขาเป็นเครื่องมือเพื่อเอาใจดาวิดความโกรธในใจก็ประทุขึ้นและเขาก็เตรียมการก่อกบฏค่ะ 그리고 아버지에게 복수할 마음을 가지게 돼요. มีจิตใจที่อยากจะแก้แค้นบิดาของตนเองค่ะ 이 압살롬은요, 이 백성들의 마음을 훔치기 시작했습니다. 이 백성들은 다윗의 백성들이잖아요. 그런데 그 백성들의 마음을 압살롬이 훔치기 시작해요. คือประชากรในอิสราเอลอะค่ะเป็นประชากรของดาวิดใช่ไหมคะแต่อับซาโลมนะคะเริ่มที่จะคอยเอาชนะใจประชากรในอิสราเอลค่ะ 그리고 다윗이 살아 있는데 자기가 왕이다. 자기가 왕이라고 스스로 선포하는 겁니다. ดาวิดนะคะเป็นกษัตริย์อยู่ค่ะแต่อับซาโลมนะคะกลับประกาศตัวเป็นกษัตริย์ค่ะ 그것을 4년 동안이나 또 치밀하게 준비합니다. อับซาโลมนะคะใช้เวลายาวนานถึง4 ปีคอยสร้างความนิยมและรอจังหวะอย่างรอบคอบค่ะ 4년 동안이나 이 일을 준비했던 거예요. 4 ปีนะคะที่อับซาโลมคอยเตรียมการที่จะแก้แค้นค่ะ 처음에 압살롬은요, 자신의 권위를 세우는 일부터 시작했습니다. อับซาโลมนะคะเริ่มจากการทำให้ตัวเองดูมีอำนาจน่าเชื่อถือในสายตาคนอื่นก่อนค่ะ 15장 1절입니다. ในข้อที่15ข้อที่1ค่ะ 이후에 압살롬이 자기를 위하여 병거와 말들을 준비하고 전배 50명을 세우니라. ต่อมาภายหลังอับซาโลมจัดรถรบและม้ากับทหารวิ่งนำหน้า50 คนให้ตนเอง 병거들과 말들 그리고 자기를 위하여 전배 50명을 세운 겁니다. อับซาโลมนะคะใช้รถรบม้าและทหารวิ่งนำหน้า50 คนนะคะให้ตนเองค่ะ 이렇게 화려한 모습을 거느리고 다님으로써 백성들이 딱 보니까 어때요? 압살롬이 다음에 왕이 되려나 보다. 그런 그 모습을 보여준 겁니다. 나는 준비된 왕이다. 나는 강력한 지도자다. 이런 이미지를요. 백성들에게 심어주기 시작한 거죠. อับซาโลมนะคะใช้ขบวนรถรบอันโออาและกองคุมกันเดินไปไหนมาไหน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ในสายตาประชาชนอิสราเอลว่าเขาเป็นกษัตริย์ที่พร้อมแล้วและเป็นผู้นำที่เข้มแข็งในอนาคตค่ะ 그리고 백성들의 마음을요. 이스라엘 사람들의 마음을 훔치기 시작합니다. และอับซาโลมนะคะก็ชนะใจบรรดาคนอิสราเอลได้ค่ะ 이 압살롬은 4년 동안 그 성문 어귀에 나가 있다가 백성들의 마음을 훔쳤어요. อับซาโลมนะคะยังออกไปยืนที่ปากประตูเมืองทุกเช้าเป็นเวลาถึง4 ปีเพื่อชนะใจประชาชนค่ะ 친절하게 했습니다. ทำตัวให้อ่อนโยนและใจดีค่ะ 그리고 정의로운 왕자처럼 행했습니다. แล้วก็ทำตัวให้ดูเหมือนเป็นกษัตริย์ที่ยุติธรรมค่ะ 근데 속으로는 어떤 마음이에요? แต่ภายในของอับซาโลมเป็นอย่างไรคะ 아버지를 쫓아내려고 เพื่อที่จะขับไล่บิดาของตัวเองออกไปจากอาณาจักร 아버지에게 반역하기 위해서 이 일을 행한 겁니다. กำลังวางแผนทำลายอำนาจการปกครองของดาวิดอยู่ค่ะ 지금 이렇게 함으로 인해서요. 이 나라를 다스려야 되는 분이 아버지인데 그 아버지를 더 높여줘서 나라가 튼튼하게 해야 되는데
왕의 그 영광을 그 마음을요. 그 영광을 백성들의 마음을 자꾸 훔치는 거예요. 아, 내가 아버지보다 더 정의로운 사람이야. 내가 아버지보다 더 따뜻한 사람이야. 그 이미지를 백성들에게 계속 심어주는 겁니다. ก็คือตอนนี้นะคะดาวิดนะคะเป็นผู้ที่ปกครองอิสราเอลอยู่แต่อับซาโลมนะคะพยายามที่จะแย่งชิงอำนาจของดาวิดอยู่ โดยการทำตัวให้เป็นคนที่อ่อนโยนยุติธรรมค่ะ 3절입니다. ในข้อที่ 3 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ อับซาโลมจะบอกเขาว่าดูสิคำร้องของเจ้าก็ดีและถูกต้อง แต่พระราชาไม่ได้ทรงตั้งใครไว้ฟังเจ้า 너는 참 잘했어. 너는 정의로운데 왕이 아버지가 너의 그 억울함을 풀어줄 수 있는 재판관을 세워놓지 않았어. 이 아버지하고 다윗하고 백성들의 마음을요 이간시키는 겁니다. คืออับซาโลมพูดว่าคำร้องของเจ้าก็ดีและถูกต้อง แต่พระราชาพระบิดาของเราไม่ได้ทรงตั้งใครไว้ฟังเจ้า ก็คือเขากำลังยุยงให้ประชาชนคิดว่าดาวิดไม่สนใจความทุกข์ยากของพวกเขาค่ะ 이 다윗이요 백성들의 고통에 무관심한 것처럼 다윗 왕과 백성들 사이를요 이간질시킨 거예요. 이간한 겁니다. อับซาโลมนะคะยุยงให้ประชาชนคิดว่ากษัตริย์ดาวิดไม่สนใจความทุกข์ยากของประชาชนค่ะ 거짓 겸손 그리고 이 거짓 사랑으로 자신이 마치 왕이 되면은요 모두에게 공정한 판결을 해줄 거다 그런 것처럼 연기를 한 거죠. อับซาโลมนะคะแสดงท่าทีถ่อมตนและให้ความรักจอมปลอมทำเหมือนว่าหากตนได้เป็นกษัตริย์จะตัดสินคดีให้ทุกคนอย่างยุติธรรมค่ะ 다윗 왕의 그 다스리는 그 능력을 낮추려고 다윗은요 백성들의 마음을 도적질했습니다. ก็คือกำลังพยายามนะคะขโมยใจของชาวอิสราเอลไปทำให้มองเห็นว่าอำนาจการปกครองของดาวิดไม่ดีค่ะ 그리고요 결국 자신이 왕이다. 마침내 반역의 깃발을 올립니다. อับซาโลมนะคะทำเช่นนี้แล้วค่อยๆชนะใจบรรดาคนอิสราเอลและในที่สุดอับซาโลมก็ชูธงกบฏขึ้นค่ะ 사무엘하 15장 10절입니다. 2 ซามูเอลบทที่15ข้อที่10ค่ะ 이 압살롬이 정탐을 이스라엘 모든 지파 가운데 두루 보내어 이르기를 너희는 나팔 소리를 듣거든 곧 부르기를 압살롬이 헤브론에서 왕이 되었다 하라 하니라. แต่อับซาโลมได้ส่งผู้สื่อสารรับไปทั่วอิสราเอลทุกเผ่าว่าพวกท่านได้ยินเสียงข่าวสัตว์เมื่อไรจงกล่าวกันว่าอับซาโลมเป็นกษัตริย์ที่เฮโบน 압살롬은요 이제 자기가 왕이다 선포하고 그리고 다윗의 최고 지략가였던 아히도벨을 자신의 진영으로 딱 끌어오는 겁니다. ตอนนี้อับซาโลมนะคะได้ประกาศตนว่าตัวเองเป็นกษัตริย์แทนกษัตริย์ดาวิดนะคะซึ่งอับซาโลมนะคะดึงอาฮิโทเฟลที่ปรึกษาคนสำคัญที่สุดของกษัตริย์ดาวิดมาอยู่ฝ่ายตนเองด้วยค่ะ 이 아히도벨은 왜 왕 다윗을 버리고 이 압살롬 편에 들었을까요? ทุกคนคิดว่าทำไมอาฮิโทเฟลซึ่งเป็นที่ปรึกษาที่สำคัญของดาวิดนะคะยอมทิ้งดาวิดและมาอยู่ฝ่ายกบฏค่ะ 자, 그 이유는요. 이 아히도벨은 바로 밧세바의 할아버지였기 때문에 그래요. เพราะว่าอาฮิโทเฟลนะคะเป็นปู่ของนางบัตเชบาค่ะ 다윗의 그 범죄 때문에 자신의 사위가 죽었잖아요. ซึ่งอาฮิโทเฟลนะคะเป็นผู้ที่รับความเจ็บปวดจากบาปของดาวิดก็คือไปร่วมประเวณีกับนางบัตเชบาและยังฆ่าสามีของนางด้วยค่ะ 이 압살롬은요. 어떻게 다윗에게 이 더 다윗을 어렵게 만들 수 있을까 하는 걸 잘 알고 있었습니다. 다윗에게 상처받은 이들의 마음을 파고들어서요. 그들을 자기 편으로 만들었던 거예요. อับซาโลมนะคะจึงฉวยโอกาสจากบาดแผลในใจของผู้คนที่เคยถูกดาวิดทำร้ายและใช้สิ่งนั้นเพื่อโค่นล้มดาวิดค่ะ 자, 12절입니다. ในข้อที่ 12 ค่ะ 이렇게 빨갛게 표시되어 있는 부분을 같이 읽겠습니다. อ่านแค่ตัวหนังสือสีแดงพร้อมกันนะคะ การคบคิดกันนั้นก็เพิ่มกำลังขึ้น คนที่มาฝักใฝ่อยู่กับอับซาโลมก็มากขึ้น 이 백성들이요 점점 압살롬 편으로 더 많은 백성들이 압살롬 편으로 서기 시작한 겁니다. ประชาชนนะคะเริ่มมาอยู่ฝ่ายอับซาโลมมากขึ้นค่ะ 다윗은 아들 압살롬과 싸우는 것보다
이제 예루살렘을 떠나기로 결정했어요. แต่ดาวิดนะคะเลือกที่จะออกจากกรุงเยรูซาเล็มแทนที่จะลุกขึ้นสู้กับบุตรของตนค่ะ 30절입니다. 15장 30절. 2 ซามูเอลบทที่15ข้อที่30ค่ะ 이렇게 아들을 피해서 이 도망가는 왕 다윗의 마음은 어땠을까요? กษัตริย์ดาวิดนะคะที่ต้องหลบหนีจากลูกของตัวเองนะคะเขาจะรู้สึกอย่างไรคะ 얼마나 부끄럽고 얼마나 수치스러웠을까요? ท่านจะรู้สึกอับอายและน่าละอายใจมากแค่ไหนคะ 다윗이 감람산 길로 올라갈 때에 머리를 가리우고 맨발로 울며 행하고 저와 함께 가는 백성들도 각각 그 머리를 가리우고 울며 올라가니라. ดาวิดเสด็จขึ้นไปตามทางขึ้นภูเขามะกอกเทศเสด็จพางทรงกันแสงพางมีผ้าคลุมพระเศียรเสด็จโดยพระบาทเปล่าและทหารทั้งหมดที่อยู่กับพระองค์ก็เอาผ้าคลุมศีรษะเดินไปพางร้องไห้พาง 왕의 위엄은 사라지고요. 오직 한 명의 죄인으로 이제 길을 나서게 된 겁니다. ดาวิดนะคะออกไปพร้อมกับรับผลกรรมที่ตัวเองทำบาปไว้ค่ะ 이 머리를 가리우고 있죠. ดาวิดนะคะคุมศีรษะไปค่ะ 그리고 맨발로 지금 걷고 있습니다. และเดินเท้าเปล่าค่ะ 이것은 극도의 수치와 슬픔의 표현이에요. เป็นการแสดงถึงความอัปยศและความโศกเศร้าอย่างถึงที่สุดค่ะ 다윗은 왜 이런 일이 왔는지 알고 있었어요. 하나님 앞에 회개하는 의미인 겁니다. ดาวิดรู้ตัวดีค่ะว่าทำไมถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้กับเขาดาวิดจึงกลับใจต่อหน้าพระเจ้า 도망가는 다윗을 향해서요. 이 사울 가문의 시므이가 나타나 돌을 던집니다. ระหว่างที่ดาวิดกำลังหลบหนีนะคะชิเมอีจากตระกูลของซาอูลก็ปรากฏตัวขึ้นค่ะ 이름이 뭐라고요? ชื่ออะไรนะคะ 시므이가. ชิเมอีค่ะ 16장 5절입니다. 2 ซามูเอลบทที่16ข้อที่5ค่ะ 사울의 집 족속 하나가 나오니 게라의 아들이요 이름은 시므이라. 저가 나오면서 연하여 저주하고 มีชายคนหนึ่งอยู่ในตระกูลวงวานซาอูลชื่อชิเมอีบุตรเกราเขาออกมาเดินพางสาปแช่งพาง 이 시므이가요. 이 도망가는 다윗 앞에 다윗을 따라가면서 저주하는 겁니다. ชิเมอีนะคะเมื่อเห็นดาวิดก็คว้างก้อนหินใส่และสาปแช่งท่านค่ะ 그리고 다윗에게 돌을 던졌어요. คว้างหินใส่ดาวิดค่ะ 그리고 말합니다. แล้วก็พูดเขาว่า 다윗에게 이 시므이가 비루한 자여 가거라 가거라. ชิเมอีสาปแช่งดาวิดว่าไปเจ้าฆาตกรเจ้าวายร้าย 이 시므이가 다윗의 고난을 보면서요 저주하고 이 돌을 던지고 이 조롱했던 겁니다. เมื่อชิเมอีเห็นความทุกข์ยากของดาวิดก็คว้างก้อนหินสาปแช่งและเย้อยเย้ยท่านค่ะ 여러분 지금 다윗이 직접적으로 이 압살롬한테 어떤 죄를 지었던 건 아니죠. แต่ว่าดาวิดอะค่ะยังไม่เคยทำอะไรไม่ดีต่ออับซาโลมโดยตรงเลยใช่ไหมคะ 이 첫째 아들 암논이 죽었기 때문에 압살롬이 첫째 아들 암논을 죽였기 때문에 다윗의 입장에서는 너무너무 압살롬이 보고 싶었고 사랑했지만 갈 수가 없었던 거예요. เพราะว่าดาวิดนะคะรู้ว่าอับซาโลมเป็นผู้ฆ่าอัมโนนซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของดาวิดใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะรักอับซาโลมมากแต่เพราะว่าฆ่าพี่ชายตัวเองค่ะก็เลยไม่สามารถที่พบหน้าลูกได้ค่ะ 그런데 물론 다윗이 하나님 앞에 죄를 졌죠. 그 징계를 하나님이 하고 계시는 거예요. 근데 시므이가 지금 이 다윗한테 이렇게 하는 건 너무나 아프고 고통스러운 일이잖아요. แต่ดาวิดอะค่ะทำบาปก็จริงค่ะแต่ว่าผู้จะตีสอนและพิพากษาดาวิดได้ก็คือพระเจ้าใช่ไหมคะแต่ชิเมอีนะคะกำลังทำไม่ถูกต้องที่มาสาปแช่งว่าร้ายดาวิดค่ะ 우리도요. 혹시 이 형제 자매님들이 어려운 일을 겪고 있을 때 이 시므이처럼 돌을 던지고 이 조롱하는 일은 없었는가? 그러는 것은요. 정말 이 아픈 일인 겁니다. พวกเราเองก็เหมือนกันค่ะไม่ควรใช้คำพูดเหมือนขว้างก้อนหินใส่พี่น้องของเรา
เมื่อพี่น้องของเรากำลังอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก ทั้งการสาปแช่งหรือการเย้าเย้ยนั้นไม่ควรทำเลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากค่ะ 이 다윗의 부하들이 다윗 옆에 있었는데요. 그 말을 듣고 저 시므이를 화가 나서 해쳐야겠다, 죽이려 했는데요. 그때 다윗이 뜻밖의 말을 합니다. ข้าราชการทั้งสิ้นนะคะที่ติดตามดาวิดมานะคะ ได้ยินคำพูดสาปแช่งจากชิเมอีนะคะ ก็โกรธมากจนจะฆ่าชิเมอี แต่ดาวิดกลับพูดคำที่ไม่คาดคิดออกมาก่อนค่ะ 자, 네, 여기 보세요. 이 시므이가 저주를 하자 이 다윗의 용사들이 혼내주려고 하죠. 죽이려고 했습니다. ดูที่ภาพนะคะชิเมอีกำลังสาปแช่งดาวิดใช่ไหมคะ แต่ว่าข้าราชการทั้งสิ้นเนี่ยโกรธมากจนจะฆ่าชิเมอีนะคะ 근데 다윗이 말리고 있습니다. แต่ดาวิดกำลังห้ามอยู่ค่ะ 말합니다. ดาวิดพูดก่อนค่ะ 여호와께서 저에게 명하신 것이니 저로 저주하게 버려두라. ช่างเขาเถิดให้เขาสาปแช่งไป เพราะพระยาเวทรงบอกเขาแล้ว 이 다윗은요, 이 시므이의 저주조차도 하나님께서 자신을 징계하고 있다는 그 도구로 여겼습니다. ดาวิดมองว่าแม้แต่คำสาปแช่งนี้ก็เป็นเครื่องมือที่พระเจ้าใช้ตีสอนเขาค่ะ 근데 이 압살롬의 반역은요, 페류는 계속해서 진행이 됐습니다. และอับซาโลมนะคะก็ยังทำผิดศีลธรรมต่อไปเรื่อยๆแม้ดาวิดจะหลบหนีออกไปแล้วค่ะ 이 다윗이 도망갈 때요, 그 궁에는 10명의 후궁을 남겨뒀었습니다. ตอนที่ดาวิดนะคะหนีออกไปนะคะได้ยังมีพวกนางสนมของดาวิดหลงเหลืออยู่ที่เมืองค่ะ 그런데요, 이 압살롬이요, 16장 22절입니다. ในข้อที่16ข้อที่ในบทที่16ข้อที่22นะคะมาดูกันว่าอับซาโลมทำอะไรค่ะ 이에 사람들이 압살롬을 위하여 지붕에 장막을 치니 압살롬이 온 이스라엘 무리의 눈앞에서 그 부친의 후궁들로 더불어 동침하니라. เขาจึงกางเต็นท์ให้อับซาโลมไว้บนดาดฟ้าหลังคาและอับซาโลมก็ทรงเข้าหาพวกนางสนมของพระราชบิดาของพระองค์ต่อหน้าอิสราเอลทั้งสิ้น 이 나단이 다윗에게 말한 대로 그대로 됐죠? เป็นไปตามที่นาธานผู้เผยพระชนะเก่ากับดาวิดไว้ใช่ไหมคะ 다윗은 숨어서 죄를 졌는데 그런데 다윗은요, 이 모든 사람들이 보는 앞에서 이 부끄러운 일을 당하게 된 겁니다. ถึงแม้ว่าดาวิดนะคะจะทำบาปลับๆแต่บาปของดาวิดนะคะได้เผยให้สาธารณชนเห็นซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอับอายค่ะ 이 압살롬이 대낮에 후궁들과 동침하면서 아버지의 권위를 공개적으로 짓밟은 거예요. ก็คืออับซาโลมนะคะเหยียบย่ำอำนาจศักดิ์ศรีและบิดาของบิดาอย่างเปิดเผยค่ะ 이것은 아버지의 그 다윗의 왕권을 완전히 부정하는 행위였고, 그리고 자신의 왕임을 선포하는 그런 패륜적인 모습이었던 거예요. จากในพระชนะข้อนี้นะคะเป็นการกระทำที่อกตัญญูอย่างที่สุดเป็นการปฏิเสธอำนาจกษัตริย์ของดาวิดโดยสิ้นเชิงและประกาศว่าตนคือกษัตริย์แทนค่ะ 이 압살롬의 반역으로 다윗은 또다시 쫓겨가게 됐습니다. 쫓기는 신세가 되었죠. เพราะการกบฏของอับซาโลมดาวิดจึงต้องกลายเป็นผู้ถูกไล่ล่าอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ 이 충성된 신하였을 때는요, 이 다윗 권력을 가졌던 사울로부터 다윗은 이 쫓겨야만 했습니다. เมื่อครั้งยังเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์นะคะดาวิดเคยถูกซาอูลไล่ล่าเพื่อรักษาอำนาจค่ะ 그리고 권력을 가지게 된 왕이 되어서는 그 왕을 빼앗으려고 하는 아들 압살롬으로부터 또 쫓기는 신세가 되었습니다. และตอนนี้เมื่อได้เป็นกษัตริย์แล้วดาวิดกลับต้องถูกบุตรของตนเองไล่ล่าเพื่อแย่งชิงอำนาจกษัตริย์ไปค่ะ 다윗은요, 하나님 앞에 철저하게 엎드렸어요. ดาวิดนะคะได้ทรงหมอบกราบต่อพระเจ้าและกลับใจต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ 누구한테 피해야 되는지, 누구에게 숨어야 되는지 알았던 거죠. 누구에게 피해야 되는지, 누구가 나를 보호해 줄 수 있는지 알았던 거죠. ก็คือดาวิดรู้ใช่ไหมคะว่าควรจะลี้ภัยในใครและรู้ว่าใครจะปกป้องดาวิด 하나님이 나를 왕위에 앉으셨다면 그분이 나를 지키실 것이다. 그분이 나를 끌어내리신다면 나는 내려가야 한다.
ถ้าพระเจ้าทรงตั้งข้าขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ก็จะทรงปกป้องข้าแต่ถ้าพระองค์ทรงถอดข้าลงจากตำแหน่งข้าก็ต้องยอมลง 사울은 자기의 왕권을 지키려고요. 다윗에게 창을 던졌습니다. ซาอูลนะคะขว้างหอกใส่ดาวิดเพื่อรักษาอำนาจกษัตริย์ของตนค่ะ 그런데 다윗은 자신의 왕권을 지키기 위해서 이 압살롬에게 창을 던지지 않았어요. แต่ดาวิดนะคะไม่ได้ขว้างหอกใส่อับซาโลมเพื่อปกป้องอำนาจกษัตริย์ของตนเองค่ะ 이 다윗은 지금 압살롬을 피해서 도망가는 것이 아니라 압살롬에게 죄를 지어서 도망가는 게 아니고요. 하나님이 이 죄를 다스리시는 하나님이 나의 죄를 다스리는 하나님의 행하심으로 보고 지금 그 앞에 엎드리고 있는 거예요. การที่ดาวิดหลบหนีอับซาโลมนะคะไม่ใช่เพราะว่าท่านทำบาปต่อลูก แต่เพราะดาวิดมองว่าการกบฏของอับซาโลมคือการกระทำของพระเจ้าที่ทรงจัดการกับบาปของท่านค่ะ 이 다윗은 압살롬을 공격하는 대신 하나님을 묵묵히 기다리는 낮은 상태로 있었던 겁니다. ดังนั้นแทนที่จะโจมตีอับซาโลมดาวิดจึงเลือกที่จะอยู่ในสภาพของการถ่อมใจลงและเฝ้ารอพระเจ้าอย่างเงียบๆค่ะ 이 다윗은 자신이 지었던 그 죄, 우리아에게 행했던 그 일을 기억하고 있었습니다. ดาวิดนะคะยังคงจดจำสิ่งที่ตนเองเคยกระทำต่ออุริยาได้อยู่เสมอค่ะ 지금 다윗은 압살롬과의 싸움이 아니라 하나님과의 만남에 집중하고 있는 거예요. ดาวิดนะคะไม่ได้จดจ่ออยู่กับการต่อสู้กับอับซาโลมแต่เลือกมุ่งไปที่การเข้าเฝ้าพระเจ้าแทนค่ะ 사울은 어떻게 했어요? แต่ซาอูลทำอย่างไรคะ 하나님을 만나는 게 아니라 다윗을 계속 쫓아다녔잖아요. 다윗하고의 싸움만 이 초점을 맞추고 있었습니다. 사울은. ซาอูลนะคะไม่พยายามที่จะจดจ่ออยู่กับพระเจ้าไม่พยายามเข้าเฝ้าพระเจ้าพยายามที่จะเอาแต่ฆ่าดาวิดค่ะ 이 다윗이 사울에게 쫓길 때 그 쫓기는 훈련의 목적은요. 다윗이 훌륭한 왕이 되라고 권력을 가졌을 때 창을 무조건 던지는 게 아니라 이 권력을 어떻게 사용해야 되는지 그런 것을 배우는 시간이었습니다. เหตุการณ์ที่ดาวิดเคยถูกซาอูลไล่ล่านะคะเป็นการที่พระเจ้านะคะทรงจัดเตรียมดาวิดนะคะให้เป็นกษัตริย์ที่ดีในอนาคตค่ะ 그렇죠. 더 좋은 왕이 되는 준비였던 거예요. พระเจ้าทรงเตรียมดาวิดให้เป็นกษัตริย์ที่ดียิ่งกว่าเดิมค่ะ 압살롬에게 쫓길 때 그 다윗은요. 이 뼈아픈 다윗에게는 뼈아픈 징계의 시간이었습니다. การถูกอับซาโลมไล่ล่าสำหรับดาวิดนะคะคือช่วงเวลาแห่งการตีสอนอันเจ็บปวดที่เกิดจากความผิดของตัวเองค่ะ 이 훈련의 목적은 뭡니까? เป้าหมายของการฝึกฝนนี้คืออะไรคะ 하나님이 버리시는 건가요? เป็นเป้าหมายที่พระเจ้าจะทอดทิ้งดาวิดหรือเปล่าคะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะ 하나님 앞에서 낮추시는 것, 하나님 앞에서 더 깨끗해지라고, 하나님 앞에 더 순결해지라고 낮추시는 과정이었던 거예요. เป็นกระบวนการฟื้นฟูความบริสุทธิ์และการถ่อมใจลงต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 하나님은 이 훈련을 통해서 다윗을 더 정결한 신부로 이 회복시키는 그런 과정이었던 겁니다. พระเจ้าทรงใช้การฝึกฝนนี้เพื่อฟื้นฟูดาวิดให้กลับมาเป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นของพระองค์ค่ะ 하나님께서 다윗의 그 일생, 하나님의 기름 부으신 그 자를 끝까지 책임지고 있다는 것을 이 다윗은 알았던 거예요. พระเจ้าท้ายที่สุดแล้วนะคะชีวิตของดาวิดก็คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงรับผิดชอบดูแลผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้จนถึงที่สุดค่ะ 그리고 어떻게 아름답게 빚어가시는지를 보여주시는 겁니다. และทรงหล่อหลอมดาวิดให้กลายเป็นคนที่งดงามที่สุดตามพระประสงค์ของพระองค์ค่ะ 여러분 우리의 삶도 마찬가지입니다. ทุกคนคะชีวิตของเราก็ไม่ต่างกันค่ะ 우리가 잘못을 행하지도 않았는데 이 사울이 다윗을 공격하는 그런 어려움을 받을 때 그런 고난은요 우리를 준비시키는 그런 과정인 거예요. ความทุกข์ยากที่เราเผชิญนะคะทั้งที่เราไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เปรียบเหมือนความทุกข์ที่ได้รับจากซาอูลความทุกข์แบบนี้นะคะจะทำให้เราเติบโตขึ้นและเป็นขั้นตอนที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมเราค่ะ 더 하나님 닮으라고 เพื่อที่เราจะได้เหมือนกับพระเจ้ามากขึ้นค่ะ 더 성장하라고 주시는 과정인 겁니다. เป็นกระบวนการที่ทำให้เราเติบโตขึ้นค่ะ 그리고 죄로 인해서 겪게 되는 그 고난, 압살롬으로부터 받는 그런 고난은요. 나를 더 정결하게 하기 위해서, 나를 더 정결한 신부가 되게 하기 위해서 주시는 과정이구나 하는 것을 알 수 있습니다.
ส่วนความทุกข์ที่เราเผชิญเพราะความผิดพลาดของตัวเราเอง เปรียบเสมือนความทุกข์ที่ได้รับจากอับซาโลมค่ะ ความทุกข์แบบนี้จะช่วยชำระให้เราบริสุทธิ์ขึ้นค่ะ 이 두 가정 모두 다요. 이 하나님의 손길 아래 있다는 것, 그리고 우리를 무너뜨리려는 것이 아니고 우리를 세우고자 하시는 것이라는 것을 우리는 알 수 있습니다. ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนทุกอย่างล้วนอยู่ในการดูแลของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้ทำเพื่อทำลายเรา แต่เพื่อสร้างและยกเราขึ้นใหม่ค่ะ 히브리서 12장 8절입니다. ฮิบรูบทที่ 12 ข้อที่ 8 ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้ถูกตีสอนเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ท่านก็ไม่ใช่บุตรแต่เป็นลูกนอกกฎหมาย 징계는 다 받는 것이오늘 너에게 없으면 사생자요 참 아들이 아니니라. 이 다윗과 압살롬의 군대가 이제 에브라임 수풀에서 전쟁을 하게 됩니다. ต่อมานะคะกองทัพของดาวิดและอับซาโลมได้เข้าทำสงครามกันในป่าเอฟราอิมค่ะ 이 다윗은 압살롬을 사랑했어요. ดาวิดนะคะรักอับซาโลมมากค่ะ 자기를 반역한 아들이지만 자기를 죽이려고 하는 아들이지만 그래도 다윗은 압살롬을 사랑했습니다. ถึงแม้ว่าอับซาโลมจะก่อกบฏต่อดาวิดนะคะ แต่ดาวิดก็ยังรักอับซาโลมเพราะว่าเป็นลูกค่ะ 그래서 군대에게 부탁을 합니다. ก็เลยขอร้องเหล่าทหารเอาไว้ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำสงครามค่ะ 나를 위하여 소년 압살롬을 너그러이 대접하라, 죽이지 마라 하는 겁니다. เบาๆมือกับอับซาโลมชายหนุ่มนั้นด้วยเห็นแก่เราเถิดหรือก็คืออย่าฆ่าลูกของเราเลยค่ะ 이 왕으로서는요 반역자 그 반역자의 수장이었던 압살롬을 처벌해야 되는 것이 마땅한 겁니다. ในฐานะกษัตริย์นะคะ ดาวิดควรต้องลงโทษอับซาโลมผู้เป็นหัวหน้าก่อกบฏอย่างสมควรค่ะ 그런데 이 아버지로서 다윗은요 이 압살롬을 살리고 싶어 했던 거예요. แต่ในฐานะพ่อท่านอยากให้อับซาโลมมีชีวิตรอดค่ะ 죄인인 우리 하나님 앞에 참으로 반역자였던 우리를 하나님이 어떤 마음으로 보고 계시는지 이 다윗을 통해서 하나님이 우리를 보시는 마음을 알 수가 있습니다. เมื่อก่อนเราก็เคยเป็นคนบาปที่เคยก่อกบฏต่อพระเจ้าใช่ไหมคะ ผ่านเรื่องราวของดาวิดเนี่ยค่ะทำให้เห็นว่าพระเจ้าทรงมองเราอย่างไร 이 전세가 기울자요 압살롬이 이 노새를 타고 도망가기 시작합니다. ก็คืออับซาโลมนะคะเมื่อเห็นว่ากำลังจะพ่ายแพ้ในสงครามนะคะ ก็ได้ขี่ล่อหนีไปค่ะ 그때 기막힌 사건이 일어납니다. เกิดเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจค่ะ 이 노새를 타고 도망가는데 이 그 아름다운 머리, 그 긴 머리, 풍성했던 머리가요 나무 가지에 탁 걸려버린 거예요. อับซาโลมนะคะกำลังขี่ล่อซึ่งเป็นเหมือนม้ากับลาผสมกันนะคะ ผมของอับซาโลมนะคะไปติดอยู่ใต้ต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นโอ๊กและล่อก็วิ่งหลุดหนีไปส่วนอับซาโลมนะคะแขวนอยู่บนต้นไม้ต้นโอ๊กค่ะ 압살롬이 노새를 탔는데 그 노새가 큰 상수리나무 번성한 가지 아래로 지날 때에 압살롬의 머리털이 그 상수리나무에 걸림에 저가 공중에 달리고 อับซาโลมทรงล่ออยู่ และล่อนั้นได้วิ่งเข้าไปใต้พุ่มของต้นโอ๊กใหญ่ ศีรษะของท่านก็ติดกิ่งต้นโอ๊กแน่น แล้วท่านก็แขวนอยู่ระหว่างฟ้าและดิน 압살롬이 자랑하던 그 풍성한 머리가 이 나뭇가지에 걸리고 만 겁니다. ผมดกหนาอันเป็นสิ่งที่อับซาโลมเคยภาคภูมิใจนั้นกลับไปติดอยู่กับกิ่งไม้ต้นโอ๊กค่ะ 이 노새는 지나가고요. 그리고 빠져나가고 압살롬은 공중에 매달린 신세가 되었습니다. ล่อนั้นก็วิ่งหลุดไปเหลือแต่อับซาโลมห้อยแขวนอยู่กลางอากาศอย่างไร้ทางช่วยเหลือค่ะ 왕은 군대에게 내 아들을 너그러이 돌아 살려줘라 했는데 요압이요 압살롬을 창으로 죽입니다. กษัตริย์ก็คือดาวิดนะคะขอร้องไว้ว่าอย่าฆ่าอับซาโลมลูกของเราเลย แต่ว่าโยอาบนะคะก็ไม่ไว้ชีวิตอับซาโลมค่ะ 인간이 하나님 없이 자랑하던 것, 자신을 빛나게 했던 것, 하나님 없이 자기가 자랑하던 그 강력한 무기가 결정적인 순간에 자신을 파멸시키는 무기가 되었던 거예요. สิ่
สิ่งที่มนุษย์เคยอวดอ้างโดยไม่มีพระเจ้าเกี่ยวข้อง สิ่งที่เคยทำให้ตัวเองดูโดดเด่นและแข็งแกร่งกลับกลายเป็นอาวุธที่พาตัวเองไปสู่ความพินาศในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดค่ะ 우리도 하나님 없이 우리를 빛나게 하는 우리의 자랑이 있을 겁니다. อาจมีบางสิ่งในชีวิตที่ทำให้เราดูโดดเด่น ดูเก่งดูมีคุณค่าอยู่เหมือนกันค่ะ แต่สิ่งนั้นไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าเลย 누군가는 난 하나님 없어도 돈이면 돼. 이 돈이 자랑인 사람도 있을 거예요. มีคนนะคะที่คิดว่าไม่มีพระเจ้าก็อยู่ได้ เพราะมีเงินค่ะ 어떤 사람은 나의 아름다운 미모, 나의 외모가 무기인 사람도 있겠죠. บางคนก็คิดว่าตัวเองหน้าตาดีเก่งนะคะ ก็อยู่ได้โดยไม่มีพระเจ้าค่ะ 나의 미래를 보장해 줄 것이라고 생각했던 그 의지했던 것들이요. 이 올무가 되기도 한다는 거예요. หรือสิ่งที่เราคิดว่าพึ่งพาได้แน่ในอนาคตนะคะท้ายที่สุดสิ่งเหล่านั้นเองก็อาจกลายเป็นบ่วงกับดักที่ฉุดรั้งและทำลายเราในเวลาที่เราคาดไม่ถึงได้ค่ะ 우리는 압살롬의 죽음을 통해서요. 우리 삶 속에서 나의 삶을 빛나게 하는 것 같지만 하나님하고 전혀 상관없는 것들이 무엇이 있을까 하는 것을 한번 돌아보는 것도 필요할 것이라 생각이 듭니다. ผ่านการตายของอับซาโลมนะคะ ขอให้เราทุกคนได้ใช้เวลาทบทวนชีวิตของตนเองว่า มีสิ่งใดบ้างที่ทำให้เราดูโดดเด่นส่องแสงในสายตาคนอื่น แต่กลับไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพระเจ้าเลย 이 압살롬도요. 자기의 잘못을 알았다면 빨리 멈췄어야 됩니다. อับซาโลมนะคะ ถ้ารู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองนะคะ ก็คงจะหยุดไม่ทำอะไรแบบนี้ค่ะ 이 압살롬은 자신의 억울함, 자신의 슬픔만 생각했지 하나님 앞에 자신을 한 번도 돌이켜보지 않았어요. อับซาโลมนะคะ คิดถึงแต่ความคับแค้นใจความเสียใจที่ตัวเองโดนกระทำจากดาวิดนะคะ แต่ไม่เคยกลับใจต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าเลยค่ะ 다윗처럼 하나님 앞에 자신의 모습을 돌아봐야 되잖아요. 하나님 앞에 자신을 다윗처럼 봤어야 됩니다. อับซาโลมนะคะจะต้องย้อนกลับมาดูตัวเองนะคะ เหมือนกับดาวิดค่ะ 그런데 압살롬은 하나님 앞에 자신을 보지 않고 나는 억울하고 나는 당한 게 너무 많고 그래서 나는 복수해야 돼. 그것이요. 결국은 더 큰 어려움으로 다가왔잖아요. ก็คืออับซาโลมนะคะ นึกถึงแต่ความคับแค้นใจของตัวเอง จะต้องแก้แค้นยังไงดีทำให้ได้พบเจอกับจุดจบแบบนี้ค่ะ 여러분, 우리는요. 하나님 앞에 자신을 돌아봐야 됩니다. พวกเราทุกคนนะคะก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ 이 다윗이요. 보세요. ทุกคนลองดูดาวิดนะคะ 압살롬이 죽고 나서 얼마나 슬피 울었는지 모릅니다. เจ็บปวดมากๆที่รู้ว่าอับซาโลมตายค่ะ 내 아들 압살롬아, 내 아들 압살롬아, 내가 너를 대신하여 죽었다면 압살롬, 내 아들아, 내 아들아. โออับซาโลมบุตรของเราบุตรของเรา อับซาโลมบุตรของเราเอ๋ยเราเองอยากจะตายแทนเจ้า โออับซาโลมบุตรของเราบุตรของเรา 여러분, 죄는요 아픈 징계만 가지고 오는 것이 아니고 이 죄는 참으로 시작조차 하지 않는 것이 최선이라는 것을 우리가 기억했으면 좋겠습니다. อยากให้เราจดจำไว้ว่าบาปนั้นย่อมนำมาซึ่งการตีสอนที่เจ็บปวดค่ะ และสิ่งที่ต้องจำไว้มากกว่าสิ่งอื่นใด อย่าเริ่มต้นทำบาปตั้งแต่แรกจะเป็นทางที่ดีที่สุดค่ะ 그리고 우리는요 다윗처럼 고난의 때에 하나님이 나를 빚고 계시구나 하나님의 손길을 믿고요 그리고 나아가는 것 그것을 기억했으면 좋겠습니다. และอีกหนึ่งอย่างนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องเผชิญความทุกข์หากเราเดินต่อไปอย่างเงียบๆเหมือนดาวิดวางใจและเชื่อมั่นในพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงปั้นแต่งชีวิตของเราให้เป็นในรูปแบบที่งดงามที่สุดค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 하나님은 죄를 싫어하시는 분임을 잘 압니다. เรารู้ดีว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงเกลียดชังบาป 하지만 하나님께서는 자녀된 우리를 결코 포기하지 않으심도 잘 압니다. และเราก็รู้ดีว่าถึงแม้เราจะทำบาปหนักมากมาย แต่พระเจ้าไม่ทิ้งเราผู้เป็นลูกของพระองค์ 하나님 우리 삶 속에서 참으로 하나님과 상관없는 것들 죄된 것이 있다면 돌이키고 회개하는 삶을 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. หากมีสิ่งใดที่เราภาคภูมิใจอยู่ แต่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพระเจ้าเลย ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราละทิ้งมันออกไปและเชื่อไว้วางใจพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น 더욱더 하나님께 기쁨의 자녀,
하나님께 참으로 영광이 되는 자녀의 모습으로 살아가도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราเป็นบุตรของพระองค์ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยเถิด 또한 우리의 고난의 때에 하나님이 우리를 만들어가고 계심 또한 저희가 기억하게 하여 주시옵소서. และขอให้เราจดจำไว้ว่าผ่านความทุกข์ยากลำบากนั้นเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้ากำลังปั้นแต่งให้เรางดงามมากยิ่งขึ้น 하나님께서는 우리와 늘 함께 하시며 우리를 결코 포기하지 않으시며 우리와 함께 하심에 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงไม่ทอดทิ้งเราและอยู่กับเราเสมอ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 함께